เออเออเออบีจิก่อนไม่บีจิก่อนบีจิเปอร์จ่วยจ้าแจ่มไม้บีจิก่อนไม่บีจิก่อนบีจิเปอร์ปุยแมวปรุงไว้คุณนายครับที่ผมได้ยินนี่เสียงเพลงอะไรครับอ๋อนี่นะคะเป็นเสียงกล่อมเด็กของชาวไทยขาค่ะเดี๋ยวเราไปฟังใกล้ๆกันนะคะดีครับเราเดินตามเสียงเพลงที่ลอยลมมาท่วงทำนองอ่อนโยนแสดงความรักของผู้เป็นแม่และสำนวนภาษาแสดงถึงความเป็นคนไทยค่ะเบอโยอเลเดก่อน เพลงกล่อมเด็กสะท้อนวิถีชีวิตภาษาสะท้อนอัตลักษณ์และหากใครมาเยี่ยมเยือนเรือนชาญชาวบ้านโศกแมวก็จะเตรียมอาหารพื้นถิ่นไว้ต้อนรับพร้อมสอนภาษาให้ได้เพลิดเพลินกันอันนี้คือเมนูกลางวันที่จะได้ทานเหรอฮะใช่ค่ะอะไรบ้างครับกระเพาะเขาบังแกงหน่อไม้ค่ะอังเซียปลาย่างหรือปิ้งปลานั่นเองค่ะอาซอมอาซอมก็คือข้าวต้มมัดอิ่มแล้วก็ถึงเวลาเที่ยวชมหมู่บ้านที่นี่มีครบทุกอารมณ์หากอยากสัมผัสพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อาเบะอาบัวก็จะเตรียมสาธิตวิธีเหยาบรรเทาคนไข้ไว้ให้หรือจะเป็นการทำบุญขวัญยุ้งข้าวอันเป็นสิริมงคลวันเลยเจ้ามาอยู่เราปืนแป้นสักนอนเพียงตักเจ้าไปต่ำยาได้หักตักเจ้าไปงานได้ฟังแต่หากอยากรู้วิถีชีวิตชาวบ้านก็มีกลุ่มจักสารงานฝีมือทอผ้าปักผ้าที่ชาวไทยขาทำกันเป็นอาชีพเสริมไปจนถึงกลุ่มโอท็อปผ้าย้อมไม้มงคลที่มีการพัฒนาสินค้าอย่างหลากหลายร่วมสมัยโดนใจคนทุกวัยแต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนในโศกแมวชาวบ้านจะทักทายด้วยภาษาไทยขาและสอนภาษาให้ทีละคำ2 คำพอให้ผู้มาเยือนสนุกสนานเพิ่มอรรถรสในการท่องเที่ยวยิ่งขึ้นขอภาษาไทยขาสัก2-3 คำได้ไหมได้ค่ะอย่างเช่นกับยินเตรียมยินแปลว่าเข็มยินเข็มครับอันนี้ก็เบลียแปลว่าได้เบลียได้ครับยีเสลก็คือเย็บเสื้อชมวิถีชนเผ่าเรียนรู้ภาษาสัมผัสวัฒนธรรมไทยค่ะต้องมาที่บ้านโศกแมวแล้วท่านจะซ้ำเอ่ย